ภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะได้ยินสักกี่รอบหลายๆคนก็อาจจะยังรู้สึกว่าไกลตัวหรือไม่มีทางที่โลกของเรานั้นจะเกิดมหันตภัยทางธรรมชาติได้แต่ทุกคนทราบหรือไม่ครับว่าเรานั้นกำลังเข้าใกล้การเกิดมหันตภัยทางธรรมชาติมากกว่าที่เราคิดและมันกำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในวันนี้ช่องอับดุลไททูบเลยจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับ8สัญญาณที่บ่งบอกว่าโลกของเรานั้นกำลังเข้าใกล้หายนะทางธรรมชาติมาติดตามกันครับสนับสนุนโดยโรงเรียนมารุโชติโรงเรียนมารุสอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ097 159 7447 1. การฟื้นคืนชีพของไวรัสซอมบี้ไวรัสซอมบี้ในที่นี้เราไม่ได้กำลังพูดถึงไวรัสแบบที่ทำให้คนกลายเป็นผีดิบแบบในหนังวันสิ้นโลกแต่อย่างใดแต่ไวรัสซอมบี้นั้นเป็นชื่อเอาไว้สำหรับเรียกการกลับมาของไวรัสที่ไม่มีการแพร่เชื้อสู่คนหรือสัตว์มาอย่างยาวนานโดยการกลับมาของไวรัสซอมบี้ที่ว่านี้ก็มีที่มาจากการที่กลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้เก็บตัวอย่างของน้ำแข็งเพอร์มาฟรอสต์หรือก็คือชั้นดินเยือกแข็งคงตัวมาจาก7พื้นที่ในเขตไซบีเรียในประเทศรัสเซียและหลังจากที่เก็บตัวอย่างมาได้แล้วกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นั้นก็ได้ทำการศึกษาน้ำแข็งเพอร์มาฟรอสต์และค้นพบไวรัสใหม่ถึง13ชนิดซึ่งไวรัสเหล่านี้ก็คือเชื้อโรคที่ติดอยู่ในน้ำแข็งที่มีอายุอยู่ในช่วง 27,000 ถึง 48,500 ปีเลยครับโดยหนึ่งในไวรัสทั้ง13ตัวนั้นก็ยังคงสามารถแพร่เชื้อได้แต่จากการศึกษากลุ่มนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าไวรัสซอมบี้ตัวนี้ไม่สามารถแพร่สู่คนได้และมันจะสามารถแพร่ได้แค่ในสัตว์เซลล์เดียวอย่างอะมีบาเท่านั้นแต่ถึงแม้ว่าไวรัสซอมบี้ตัวนี้จะไม่สามารถแพร่สู่คนได้แต่ในชั้นน้ำแข็งนั้นก็ยังคงมีไวรัสอีกมากมายที่อาจจะถูกปล่อยออกมาจากการที่ภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งละลายได้และเมื่อไวรัสตัวใหม่ได้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งเมื่อนั้นทั้งมนุษย์และสัตว์ก็ล้วนแต่อาจจะมีอันตรายและปัญหาทางด้านสุขภาพได้ทั้งนั้นครับ 2. ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างมากตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่60เป็นต้นมาก็ดูเหมือนว่าระดับน้ำในมหาสมุทรจะเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 4.88 มิลลิเมตรต่อปีซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักสมุทรศาสตร์ก็เชื่อกันว่าสาเหตุที่น้ำในมหาสมุทรนั้นเพิ่มขึ้นเร็วขนาดนี้ก็น่าจะเป็นเพราะเหตุการณ์พืชน้ำแข็งละลายที่ประเทศกรีนแลนด์และจนถึงปัจจุบันระดับน้ำในมหาสมุทรก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจนมีการคาดเดาในหมู่คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC ว่าในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2643 ระดับน้ำในมหาสมุทรทั่วโลกอาจจะเพิ่มมากขึ้นถึง 84 เซนติเมตรเลยครับซึ่งหากฟังแบบนี้ตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะแต่จริงๆแล้วการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำในมหาสมุทรแม้แต่1เมตรก็สามารถส่งผลเสียได้มากมายเพราะเมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นพื้นที่ที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางไม่ถึง10เมตรก็อาจเสี่ยงจมน้ำหรือต้องเจอกับพายุหมุนเขตร้อนและคลื่นพายุซัดฝั่งได้แล้วนอกจากนี้นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันก็ได้กล่าวว่าแนวชายฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะสูงขึ้นโดยเฉลี่ยถึง12นิ้วหรือประมาณ30เซนติเมตรและระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นโดยเฉลี่ยบนชายฝั่งแถบตะวันออกก็อาจจะสูงกว่าทางชายฝั่งตะวันตกทำให้อาจเกิดอุทกภัยได้ในหลายเมืองในสหรัฐอเมริกา 3. ทานน้ำแข็งที่หายไปการที่ปัญหาทางด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้ทานน้ำแข็งหายไปนับว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาระดับโลกโดยคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC ได้เคยเผยแพร่เอาไว้ในรายงานว่าภายในปี 2100 ฐานน้ำแข็งขนาดเล็กในทวีปยุโรปแอฟริกาเทือกเขาแอนดีสและอินโดนีเซียจะสูญเสียปริมาณน้ำแข็งไปกว่า 80% ของระดับน้ำแข็งที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันถ้าหากว่าปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกยังคงอยู่ในระดับที่สูงอย่างเช่นทุกวันนี้นอกจากนี้การที่ทานน้ำแข็งละลายยังอาจส่งผลให้เกิดปัญหาทางด้านอุทกภัยกับมนุษย์ได้อีกด้วยเพราะเมื่อทานน้ำแข็งละลายน้ำจากน้ำแข็งที่ละลายก็จะไหลลงมหาสมุทรและทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นจนอาจนำไปสู่การเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่นอกจากนี้อ้างอิงจากรายงานของสหประชาชาติหรือ UN ที่เคยกล่าวไว้ว่าภายในปี 2050 ทานน้ำแข็งใน2อุทยานแห่งชาติสุดโด่งดังของสหรัฐอเมริกา
อย่างเยลโลสโตนและโยเซมิติก็อาจจะสูญเสียทานน้ำแข็งทั้งหมดไปและส่งผลต่อชุมชนใกล้เคียงเพราะทานน้ำแข็งจากทั้งสองอุทยานนั้นเป็นแหล่งน้ำจืดที่สำคัญต่อการดำรงชีพของชุมชนใกล้เคียงยิ่งไปกว่านั้นหากมนุษย์ยังคงไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกให้น้อยลงได้ทานน้ำแข็ง1 ใน 3ของโลกก็อาจจะหายไปทั้งหมดได้ด้วยเช่นกัน 4. การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นเกิดจากการที่มนุษย์ได้ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศของโลกเป็นจำนวนมากในช่วง150 ปีที่ผ่านมาส่งผลให้โลกร้อนขึ้นและสภาพอากาศแปรปรวนนั่นเองโดยจากการรายงานครั้งล่าสุดของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC กล่าวว่าภาวะโลกร้อนที่สูงกว่า 1.5 องศาเซลเซียสอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพอากาศอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นพายุที่ใหญ่ขึ้นและรุนแรงมากขึ้นความแห้งแล้งที่อาจอยู่เป็นเวลายาวนานขึ้นแผ่นน้ำแข็งอาร์กติกละลายการที่น้ำทะเลอุ่นขึ้นเพราะภาวะโลกร้อนที่ส่งผลให้มหาสมุทรจำเป็นต้องดูดซับความร้อนส่วนเกินมากถึง 90% จากอากาศโดยรอบจนทำให้น้ำทะเลอุ่นขึ้นส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของแนวปะการังและกระทบต่อการอยู่รอดของสัตว์ในมหาสมุทรนอกจากนี้นักฟิสิกส์ยังได้คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศของโลกเอาไว้ว่าในอนาคตการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้นไม่เพียงแต่ทำให้โลกร้อนขึ้นเท่านั้นแต่ยังทำให้ฤดูกาลผันผวนอย่างรุนแรงในแต่ละปีรวมไปถึงอากาศเย็นและอากาศร้อนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ 5. หมีขั้วโลกต้องหากินตามกองขยะเมื่อ3 ปีก่อนในปี 2019 ได้ปรากฏเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจขึ้นโดยเหตุการณ์นั้นก็คือการที่เราได้เห็นฝูงหมีขั้วโลกโผล่เข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์มากขึ้นนั่นเองสาเหตุก็เป็นเพราะว่าภาวะโลกร้อนได้ทำให้แผ่นน้ำแข็งตามขั้วโลกละลายลงอย่างรวดเร็วทำให้หมีขั้วโลกนั้นไม่สามารถหาอาหารกินได้ตามธรรมชาติพวกมันจำเป็นต้องเข้าใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยของมนุษย์มากขึ้นและคุ้ยหาอาหารกินตามกองขยะโดยในปีนั้นเองนายอีวานไมซินรองผู้อำนวยการอุทยานแห่งชาติอาร์กติกในรัสเซียก็ได้เผยว่าทีมนักวิทยาศาสตร์ของทางอุทยานได้ทำการตรวจสอบมูลของหมีขั้วโลกที่ถ่ายทิ้งไว้ใกล้กับเขตชุมชนในไซบีเรียและพวกเขาก็พบว่ากว่า 25% ของอาหารที่หมีขั้วโลกกินเข้าไปล้วนแต่เป็นเศษพลาสติกครับไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกห่ออาหารหรือเศษพลาสติกจากสิ่งของอื่นๆที่มนุษย์ทิ้งเอาไว้ในกองขยะและที่น่าเศร้าก็คือนอกจากหมีขั้วโลกแล้วบรรดานกและสัตว์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในเขตอาร์กติกต่างก็กินพลาสติกเข้าไปด้วยเช่นกันโดยการที่เหล่าสัตว์ได้กินพลาสติกเข้าไปนั้นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกมันตายได้นอกจากนี้การที่หมีขั้วโลกเข้ามาในเขตที่อยู่อาศัยของมนุษย์มากขึ้นก็ทำให้พวกมันถูกยิงจากความกลัวของมนุษย์มากขึ้นเช่นกันทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนวิเคราะห์ว่าหากภาวะโลกร้อนยังคงเลวร้ายอยู่เช่นนี้ในอนาคตหมีขั้วโลกก็อาจจะสูญพันธุ์ทั้งจากการกินพลาสติกและการถูกมนุษย์ฆ่าก็เป็นได้ 6. สภาพอากาศที่แย่ลงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็ส่งผลให้สภาพอากาศแย่ลงอีกด้วยเพราะจากการศึกษาหลายชิ้นได้แสดงให้เห็นว่าในอนาคตอันใกล้นี้ที่อากาศร้อนก็จะยิ่งร้อนขึ้นที่อากาศเย็นก็จะยิ่งเย็นลงปัญหาความแห้งแล้งและอุทกภัยก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นพายุจะมีความเร็วลมและความชื้นที่สูงขึ้นระดับน้ำทะเลสูงขึ้นแนวโน้มการเกิดไฟป่าขนาดใหญ่ก็จะสูงขึ้นเช่นกัน 7. เพนกวินจักรพรรดิกับปัญหาจากภัยโลกร้อนฝูงเพนกวินจักรพรรดิกำลังต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่สืบเนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพราะโดยปกติแล้วในช่วงเวลาที่กำลังเข้าสู่ฤดูหนาวที่บริเวณซีกโลกใต้หรือทวีปแอนตาร์กติกาฝูงเพนกวินจักรพรรดิประมาณ 15,000 ถึง 24,000 คู่จะออกเดินทางไปยังแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ในทวีปแอนตาร์กติกาฮันลี่เบย์เพื่ออาศัยวางไข่และเลี้ยงดูลูกที่กำลังจะเกิดมาในสถานที่ที่อุณหภูมิความเย็นกำลังอยู่ในช่วงที่พอเหมาะแต่สืบเนื่องจากภาวะโลกร้อนที่กำลังรุนแรงขึ้นทุกขณะในปัจจุบันแทบไม่มีคู่เพนกวินจักรพรรดิอาศัยอยู่บริเวณแผ่นน้ำแข็งฮันลี่เบย์เลยและหากภาวะโลกร้อนยังคงรุนแรงอยู่แบบนี้ภายใน100 ปีประชากรเพนกวินทุกสายพันธุ์ก็อาจจะตายมากขึ้น 50-70% เลยทีเดียวครับ
การสูญพันธุ์ครั้งที่ 6ในปัจจุบันโลกของเรากำลังเข้าใกล้การสูญพันธุ์ครั้งที่ 6 มากขึ้นซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะภัยธรรมชาติเหมือนการสูญพันธุ์ทั้ง 5 ครั้งที่ผ่านมาโดยการสูญพันธุ์ทั้ง 5 ครั้งก่อนนั้นก็ประกอบไปด้วยมหาสมุทรกลายเป็นน้ำแข็งทำให้สัตว์น้ำตายเป็นจำนวนมากภูมิอากาศแปรปรวนส่งผลให้สิ่งมีชีวิตตามแนวปะการังตายภูเขาไฟปะทุรุนแรงและยาวนานทั้ง2 ครั้งและสุดท้ายมีอุกกาบาตเข้ามาร่วมด้วยส่งผลให้เหล่าสัตว์ดึกดำบรรพ์สูญพันธุ์ซึ่งในการสูญพันธุ์ครั้งที่ 6 นี้นักวิทยาศาสตร์ก็คาดกันว่ากลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่อย่างวาฬเต่าทะเลน่าจะเป็นสัตว์กลุ่มแรกที่เริ่มสูญพันธุ์ไปก่อนตามด้วยสัตว์ขนาดเล็กและมนุษย์ในท้ายที่สุดครับซึ่งโดยปกติแล้วการสูญพันธุ์นั้นเป็นเรื่องปกติในระบบนิเวศแต่ในปัจจุบันมนุษย์เรากลับเร่งให้วงจรแห่งการสูญพันธุ์นั้นมาถึงเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการปล่อยก๊าซต่างๆเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกหรือการตัดไม้ทำลายป่าทั้งหมดนั้นก็ล้วนแต่มีมนุษย์เราเป็นต้นเหตุทั้งนั้นครับ